คนเราไม่รู้ว่าเรามีความสุขที่ว่าเราดังหรือว่ามีความสุขที่ว่าเราชอบคือผมแบบไม่สามารถตอบได้ว่าเนี่ยมันคือชอบคือผมไม่สามารถตอบได้เต็มคำเพราะว่าเราจะรู้ได้ไงหมายถึงว่าเราณวันนี้ชอบแต่แบบผ่านไปผมทำไปมันอาจจะไม่ชอบแล้วก็ได้ผมแค่รู้สึกว่าผมชอบแล้วก็ทำเต็มที่ทุกๆวันที่บอกไปสวัสดีครับไทยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Good Night Sunday นะครับเคยเห็นอยู่ Morning Sunday อันนั้น Sunday Morning Sunday Morning Good Night Sunday คืออยากชวนน้องๆทีป๊อปที่แบบเฮ้ยเขาก็มีความฝันมีไฟมีมุมมองของเด็กรุ่นใหม่อีกแบบหนึ่งมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องความฝันในแต่ละช่วงอายุอะไรอย่างเงี้ยโอเคอัปเดตก่อนช่วงนี้ทำอะไรยังไงอยู่บ้างแล้วอันนี้คือผมคุยปุ๊บผมคุยเหมือนคุยกับพี่เลยโอเคช่วงนี้ใช่ไหมครับทำอะไรบ้างก็เรียนหนังสือกับทำงานปกติ2อย่างใช่ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะปีนี้20ครับแต่ว่า20กันยาตอนนี้ไม่20 19อยู่ยังไม่เคยเลข2ไม่เคยเลข2เคยไปรายการทอล์กแบบนี้ที่ไหนปะไม่เคยเลยอันนี้รายการแรกเลยเปิดประเดิมเลยชีวิตไลฟ์สไตล์ตอนนี้ไทยทำอะไรอยู่อีกบ้างโอเคผมพูดไปเรื่อยนะก็เอาจริงทุกวันนี้ก็เรียนกับทำงานนะครับแต่หมายถึงว่ามันก็ไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้นะสำหรับผมตอนนี้เพราะว่าอยู่กับที่บ้านเรียนแล้วก็ทำงานวนไปอย่างนี้3อย่างเพราะว่าทุกวันนี้ผมก็เรียนจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมก็เรียนแบบสมมติเรียนประมาณ8:30 น.ถึงประมาณ 3-4 โมงอะไรทุกวันจะชวนเข้าเรื่องของรายการจำได้ไหมว่าตอนเด็กๆเอาเท่าที่จำความได้ไทยเป็นเด็กประมาณไหนเป็นเด็กแบบไหนเป็นเด็กชายแบบไหนอะเด็กชายแบบไหนแล้วก็เอาจริงผมว่าก็เป็นเด็กทั่วไปธรรมดาแบบแต่ถ้าจากที่แม่ฟังนะผมว่าตอนเด็กผมไม่สามารถตอบแบบว่าหมายถึงว่าผมไม่รู้ตัวเองหรอกว่าตัวเองเป็นยังไงต้องให้คนอื่นพูดแล้วที่แม่เคยพูดให้ฟังที่แม่ชอบพูดให้ฟังที่คุณครูชอบพูดให้ฟังเวลาเขียนตามสมุดพกอะไรเงี้ยจะไปเขียนว่าคนช่างเจรจาคือพูดตามภาษาคุณครูคือพูดมากเลยเอาเงี้ยคือเหมือนพูดมากแล้วก็อยู่ที่โรงเรียนก็จะแบบผมว่าผมก็ดื้อระดับนึงแต่ถามว่าเรื่องเรียนก็เอาไหมก็เอาอยู่ระดับนึงประมาณว่าแบบช่วงแบบประถมเงี้ยผมก็แบบยังไม่ได้สนใจหรอกว่าเรียนเป็นยังไงหรือว่าจะเล่นเป็นยังไงก็เล่นไปแหละแต่เพิ่งมารู้ตัวว่าแบบเหมือนเพิ่งมาเริ่มจริงจังกับการเรียนก็คือช่วงประมาณม.ปลายอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนขี้อายหรือเป็นคนกล้าแสดงออกวางตัวเองไว้น่าจะอยู่จุดประมาณไหนเอาจริงผมว่าก่อนที่ผมจะรู้จักวงการนะผมว่าผมเป็นคนที่กล้าแสดงออกไม่ได้ทุกเรื่องคือหมายถึงว่าเรื่องเข้าสังคมหรือว่าเรื่องไปหาเพื่อนเนี่ยผมกล้าแสดงออกหรือว่ากล้าที่จะแบบ make friend อะไรอย่างเงี้ยกล้าแต่เวลาเป็นเรื่องแบบให้ผมทำอะไรหรือให้ผมแบบสมมติถ้าอยู่ดีผมไปโชว์ร้องเพลงโชว์เต้นหรือว่าแบบให้ออกไปทำข้อสอบแบบแข่งขันอะไรเงี้ยคือผมไม่กล้าอยู่แล้วหมายถึงว่าคือมันแบบเหมือนมันก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องบางเรื่องนะแยกกันแต่ถ้าถามจริงอ่ะดิบของตัวเองเลยว่าปกติเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอันนี้เป็นแบบเป็นเหมือนเป็นเบสอยู่แล้วตั้งแต่แรกเป็นเด็กกิจกรรมไหมกิจกรรมเป็นเด็กกิจกรรมทำอะไรบ้างกับโรงเรียนก็ถ้าที่จำได้ช่วงเด็กๆนะช่วงเด็กถึงก่อนเข้าวงการอะไรผมก็ทำหมดเลยเอาจริงแบบว่ามีกิจกรรมอะไรทำก็ทำหมดเลยแบบว่างานโรงเรียนแข่งขันดนตรีผมแบบเคยทำวงกับเพื่อนตอนม.ต้นอะไรเงี้ยแล้วถ้าย้อนกลับไปเด็กๆมักจะได้มีคำถามในไทยว่าแบบโตขึ้นอยากเป็นอะไรฝันอยากเป็นอะไรไทยจำได้ป่าวว่าความฝันแรกของไทยที่เคยตอบกับผู้ใหญ่ไปไทยอยากเป็นอะไรอยากเป็นตำรวจมั้งผมเชื่อว่า100 ทาง 100เนี่ยส่วนใหญ่เด็กผู้ชายนะไม่ทหารก็ตำรวจสักอย่างนึงนี่แหละผมจำได้ตอนอนุบาลเนี่ยเขาให้วาดรูปผมก็วาดรูปตำรวจอะไรอย่างงี้ไปซึ่งจริงก็ไม่รู้ตัวเองชอบไหมนะแต่หมายถึงว่ามันดูเท่ดีมันดูทีวีดูการ์ตูนดูอะไรมายิงอะไรกันเนี้ยแบบมันดูแบบมันเราก็รู้แต่ละอย่างนั้นแต่พอแบบเริ่มรู้สึกว่าตัวเองเริ่มจำความได้หรือเริ่มมีตรรกะในการคิดอะไรกันก็น่าจะเป็นหมออันนี้คืออย่างแรกเลยคือเป็นหมอทำไมถึงฝันอยากเป็นหมอเพราะว่าเอาจริงคือญาติเป็นหมอเยอะผมรู้สึกว่าผมแบบไปโรงพยาบาลบ่อยอย่างเงี้ยแล้วเห็นแบบคุณหมอแบบดูเท่ดีแบบดูสะอาดดูแบบดูไม่รู้ดูเหมือนอยากเป็นอย่างนั้นคือเหมือนแบบผมลองนึกภาพตัวเองว่าถ้าตัวเองอ่ะนั่งตรงหลังหมอนะแล้ววันนี้เป็นอะไรมาครับแล้วก็ปุ๊บมันดูแบบมันดูสนุกดีแบบเจอคนไข้ดูเท่ดีนะดูเท่ดีแบบว่าใส่ชุดกาวหมอแบบเดินอยู่ในห้องตรวจอะไรเงี้ยมันดูแบบได้ช่วยเหลือคนด้วยแล้วก็มันดูเหมือนได้ชีวิตมันแบบไม่น่าเบื่อมันแบบเอ็กซ์พอร์ตใหม่ว่าวันนี้เจอคนไข้แบบนึงเจออะไรแบบนึงอย่างเงี้ยซึ่งตอนที่คิดว่าอยากเป็นหมอว่ะตอนนั้นคิดว่าจะมุ่งไปเป็นหมอเลยปะผมมุ่งเลยคือผมทำอะไรบ้างก็เรียนหนังสือเรียนพิเศษเลยหรือว่าแบบก็เรียนพิเศษแบบถามคนนู้นคนนี้คนนั้นที่เคยเป็นหมอถามเพื่อนถามรุ่นพี่
ทำทุกอย่างที่แบบมันสามารถจะได้เป็นหมอได้พยายามจะเป็นหมอให้ได้หมายถึงว่าเพราะฝันแล้วว่าอยากเป็นหมอแล้วว่าอีกพาร์ทนึงเมื่อกี้ไทยเพิ่งบอกว่าไทยก็เคยทำวงดนตรีกับเพื่อนด้วยช่วงม.ต้นซึ่งอันนั้นเป็นพาร์ทชีวิตประมาณไหนถึงไปทำวงดนตรีกับเพื่อนทำดนตรีเนี่ยคือช่วงมันเริ่มก่อนประมาณประถมปลายผมแม่ผมเหมือนส่งผมกับพี่สาวไปเรียนดนตรีทุกอย่างนึงแล้วเขาให้เลือกเราก็ไม่รู้มากีตาร์กลองเบสผมไม่รู้หรอกผมอยากเล่นอะไรแต่พี่สาวผมเล่นกีตาร์ผมก็ไปเรียนกับพี่สาวผมก็คือเล่นกีตาร์ไปช่วงมันป.5 ป.6 แต่เนี่ยผมเล่นได้แบบไม่นานคือเหมือนแบบไม่รู้สึกว่านิ้วมันสั้นหรือว่าอะไรเหมือนกันแต่แบบรู้สึกว่าเล่นแล้วแบบไม่ถนัดไม่สนุกสักทีอ่ะมันเล่นแล้วมันไม่เก่งสักทีหรือเล่นแล้วมันแบบไม่จอยอะไรเงี้ยก็เลยลองแบบลองขอแม่เปลี่ยนไปตีกลองแล้วรู้สึกว่าเหมือนแบบมันได้ออกกำลังได้แบบได้เหมือนแบบใส่เหมือนสมมติเรารู้สึกอะไรแล้วก็เล่นกับมันเหมือนเพลงนี้มันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแบบรู้สึกว่าเราเจอสิ่งใหม่คือกลองผมก็เลยรวบวงกันทำวงดนตรีกับเพื่อนก็แบบประกวดแข่งขันในภายในโรงเรียนในโรงเรียนซึ่งแต่ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นไทยทำวงก่อนหรืออยากเป็นหมอก่อนทำวงก่อนเพราะว่าตอนนั้นม.ต้นอยู่ม.ต้นยังไม่รู้หรอกว่าตัวเองอยากเป็นอะไรนั้นก็ทำวงก่อนแล้วพอเข้าไปสู่ม.ปลายที่จะอยากไปเป็นหมอยังย้อนกลับมานึกถึงตอนที่เล่นดนตรีปะจริงๆมันก็นึกอยู่นะหมายถึงว่าทุกวันนี้ผมเล่าก่อนว่าตอนที่ผมม.1เนี่ยผมแข่งดนตรีใช่ไหมผมจำได้เลยว่าผมวงชื่อวงผมนะชื่อเมนทอสเพราะตอนนั้นพี่รุ่นพี่ผมเตรียมพาร์ทแข่งฮอตเวฟแล้วก็ชื่อว่ามีเทนนั้นคือรุ่นพี่วงผมก็ตอนนั้นอยู่ม.1แล้วแบบมันดังมากฮอตเวฟเห็นเขาเป็นไอดอลเลยเห็นเขาเป็นไอดอลแบบมาแข่งที่โรงเรียนอะไรเงี้ยพี่เขาชื่อมีเทนแล้วเมนทอสดีกว่าอะไรเงี้ยชื่อเมนทอสเลยตอนประมาณม.1แล้วไปแข่งแล้วก็แพ้คือมันเป็นเหมือนแบบเป็นแข่งใครได้ที่1ของโรงเรียนอะไรเงี้ยม.1ผมแข่งไปผมแพ้ม.2ก็แข่งเหมือนกันวงเดิมเลยแล้วก็แข่งเหมือนกันม.2รู้สึกน่าชื่อว่าวงเล็กตั้มฟอร์มวงใหม่วงเดิมเลยแต่เปลี่ยนชื่อวงเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันแพ้ไงปีม.1มันแพ้ไงก็เลยม.2ก็ชื่อเล็กตั้มเปลี่ยนไปเล็กตั้มปุ๊บแข่งก็แพ้เหมือนเดิมแต่รู้สึกว่าเริ่มเก็บจุดที่เราผิดพลาดมาพัฒนาแล้วม.3เนี่ยเปลี่ยนชื่อวงอีกม.3นี่มี2ชื่อวงอีกนะเพราะว่าผมม.1แข่งแพ้ม.2แข่งแพ้ม.3แข่งผมไปแข่งนอกโรงเรียนรอบนี้หมายถึงว่าเขามีจัดประกวดนอกโรงเรียนที่โรงเรียนวัดสุทธิวรารามผมก็ไปแข่งไปผมชื่อว่าวงเล็บคือมันวงแบบเล็บแบบ LEFT นะเล็บแบบแขนแล้วพ้องเสียงกับวงเล็บใช่วงเล็บได้เหมือนกันหมดอะไรอย่างนี้ก็ไปแข่งคือตอนนั้นเขาเหมือนเป็นประจำจังหวัดภาคกลางแล้วผมติด1ใน8ก็คือแบบเข้าไปแข่งเลยแต่พอไปแข่งที่โรงเรียน8ทีมผมก็ได้ที่โหลอะไรเงี้ยก็แพ้ไปทีนี้พอมันกลับมาจัดงานเดิมที่โรงเรียนก็เปลี่ยนวงอีกเปลี่ยนชื่อวงอีกไม่ได้เปลี่ยนวงนะเปลี่ยนชื่อวงว่าชื่อวงว่าเก็กโกที่เนี่ยผมได้ที่1หรอคือเปลี่ยนมา4ชื่อวงเนี่ยและสุดท้ายได้ที่1ก็คือตอนม.3 อันนั้นก็แบบดีใจมากชื่อวงเก็กโกทีนี้พอเข้าม.ปลายที่จะเป็นช่วงที่เราคุยกันก่อนนั่นนะคือช่วงที่น่าจะต้องเข้าไปตั้งใจเรียนหมอหรืออะไรแล้วได้กลับมาเล่นดนตรีบ้างไหมจริงๆช่วงประมาณม.4 เนี่ยก็กลับมาเล่นอยู่แต่ว่าไม่ได้เล่นเยอะขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้แข่งทีนี้พอกลับมาสู่เรื่องหมอตั้งใจเรียนแล้วก็มุ่งมาไปถึงแค่ไหนไทยกับการแบบจะไปเป็นหมอให้ได้ในช่วงม.ปลายก็จริงๆก็มุ่งตลอดหมายถึงว่าผมคิดอยู่แล้วว่าอยากเรียนหมอไม่ก็วิศวะแต่ว่าหมอเป็น priority แรกอยู่แล้วรู้สึกว่าอยากทำคือถ้าถามเรื่องความยากในการเข้าหมอมันยากกว่าวิศวะอยู่แล้วก็เลยคิดว่าเราตั้งเป้าหมอไปก่อนแล้วเราคิดว่าถ้าไม่ได้เข้าเป็นวิศวะแล้วมันมาจบที่วิศวะได้ไงจบที่วิศวะได้ไงเพราะว่าช่วงประมาณช่วงม.6 เนี่ยแหละคือผมคิดไปคิดมาแล้วก็เริ่มเวทน้ำหนักตัวเองกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยรู้สึกว่าหมอไม่น่าจะทางผมแหละเพราะว่าเหมือนพอมันไปแคร็กตรงไหนมันไปแคร็กช่วงที่ว่าแบบเหมือนเราเรียนมาถึงจุดๆนึงเราเริ่มเหมือนแบบหาข้อมูลกับมันมากยิ่งขึ้นเริ่มแบบรู้สึกว่าโอ้โหถ้าผมสอบหมอเนี่ยไม่น่าไหวอะไรเงี้ยพอมาถึงช่วงที่จะเรียนวิศวะเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่กำลังจะเข้าแข่งขัน Survival ด้วยใช่ไหมใช่เลยใช่ไหมทีนี้ถ้าพี่รีแคปจากทั้งหมดที่พี่ฟังไทยมาไม่มีโมเมนต์ไหนเลยที่ไทยจะรู้สึกว่าเท่าที่พี่ฟังก่อนนะอาจจะคิดผิดก็ได้ไม่มีโมเมนต์ไหนเลยที่รู้สึกว่าไทยจะอยากมาเป็นไอดอลมาเป็นบอยแบนด์ใช่จุดพลิกผันมันมาจากอะไรก็คือช่วงนั้นผมเรียนพิเศษนี่แหละแล้วเหมือนผมจำได้แม่นเลยว่าผมเรียนอยู่แล้วผมเหมือนเปิด IG แล้วมันมุมขวา IG มันจะขึ้นรีเควสใช่ไหมผมว่ามันก็ขึ้นอยู่แหละแต่หมายถึงว่าผมก็ไม่ต้องกดเข้าไปดูแต่ไม่รู้อะไรโดนบันดาลใจให้วันนั้นผมกดเข้าไปดูพอกดเข้าไปปุ๊บมันมีแบบปกติมันก็จะมีข้อความปกติแหละแต่อยู่ดีมีข้อความแปลกๆว่ามันดูแบบเหมือนเป็นทางการอะไรเงี้ยพอกดเข้าไปดูพี่คนหนึ่งกดเข้าไปดูมันจะมี2 คนส่งมากดเข้าไปดูพี่คนหนึ่งก่อนผมกดเข้าไปรายการ
อะไร789สีเหลืองๆนี่แหละแล้วก็มันมีหน้า เล่าให้ฟังอธิบายให้ฟังผมก็กดเข้าไปดู IG พี่คนนั้นรู้สึกว่าแบบมันไม่รู้ว่ามันจริงเปล่าด้วย IG ด้วยแบบหลายๆอย่างผมไม่รู้โดนหลอกหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เลยยังไม่ได้ตอบอะไรไปสภาพผมเลื่อนไปเลื่อนมาเจอ IG ของพี่แพรคือตอนนั้นก็ไม่รู้จักพี่แพรนะแต่ว่าพอเราดู IG เฮ้ยเขาเคยถ่ายรูปกับพี่ยงเคยถ่ายรูปกับอะไรเงี้ยแล้วเรื่องปฏิปต่อเรื่องได้แล้วก็ไปเห็นว่าไอ้เนี่ยไอ้789เนี่ยคือดูแลแล้วก็บริหารงานภายใต้อะไรผู้บริหารนาดาวเก่าคือพี่ยงธงยศอะไรอย่างงี้คือผมรู้จักพี่ยงอยู่แล้วถ้าตอนนั้นถ้าให้เลือกระหว่างศิลปินกับนักแสดงเราชอบดูหนังเราก็รู้จักพี่ยงเพราะเรารู้จักนาดาวอะไรเงี้ยเราติดตามอยู่เราก็เลยรู้ว่าเป็นพี่ยงปุ๊บผมก็ไปถามเพื่อนถามอะไรไปอันนี้มันจริงไหมวะอะไรเงี้ยเพื่อนบอกเฮ้ยก็ลองมันจริงนะมันจริงมันกำลังแบบมีมาใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็เลยลองไปต่อพี่เขาดูเขาอยากให้เราลองไปลงเทปก็คือลองไปแคสดูซึ่งผมคิดว่าก็แค่ลองไปแคสคือผมมันไม่พูดจริงนะตอนนั้นไม่คิดว่าตัวเองจะติดเลยเพราะว่าคือเราก็ไม่เขาเขียนว่ามาลองแบบเต้นมาลองอะไรให้ดูซึ่งแบบแรปเต้นร้องผมไม่ได้อย่างอะไรเงี้ยผมเลยคิดว่าก็ลองไปดูไม่เสียหายไปลองประสบการณ์อะไรเงี้ยเพราะไม่คิดว่าตัวเองจะติดการตัดสินใจไปลองเทสหน้ากล้องโดยที่เราไม่เป็นเลยสักอย่างเดียวทำไมมันถึงตัดสินใจไปวะก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนั้นคือคิดอะไรอยู่เหมือนกันแต่แค่รู้สึกว่าแบบพี่ยงด้วยจริงผมรู้สึกว่าผมก็ติดตามพี่ยงมาระดับหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหมันก็เป็นความฝันระดับหนึ่งที่แบบคือเราติดตามนาดาวไงเราเห็นว่านาดาวแบบนักแสดงแต่ละคนอะไรเงี้ยพี่ต่อพี่อะไรเงี้ยหลายๆคนเลยที่แบบโด่งดังมากอะไรเงี้ยผมก็ลองมาดูก็ได้ไม่เสียหายอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้เป็นการแบบแข่งขันเลยไงมันแค่แบบไปออดิชั่นซึ่งสมมติถ้าเราทำผิดพลาดไปเขาก็เห็นแค่ในทีมงานวงเล็กๆอะไรเงี้ยใช่ไหมผมก็แบบคิดว่าคนลองดูวะลองดูอะไรอย่างงี้ซึ่งเอาจริงมันเร็วมากคือผมตอบรับเขาปุ๊บแล้วเขาบอกอีก2 วันไปลงเทปเลยเคยถามเขาไหมว่าเขาเห็นเรามาจากไหนหรือว่าทำไมเขาถึงทักเรามาผมมารู้ทีหลังพี่เขาบอกว่าเนี่ยรู้ไหมไทยคือที่พี่เลือกไทยเนี่ยเพราะว่าไทยหัวโล้นเลยนะเหมือนว่าเลือกเพราะไทยสมัยเด็กใช่ไหมเป็นสกินเฮดใช่ตอนนั้นผมสกินเฮดอยู่ซึ่งผมก็ถามพี่เขาพี่ครับแล้วแสดงว่าผมยาวคือไม่ได้ใช่ไหมอะไรเงี้ยก็เลยถามเขาอะไรเงี้ยเขาบอกไม่ใช่แบบตอนนั้นเห็นผมสั้นแล้วมีคาแรคเตอร์ดีตอนนั้นผมจำได้ว่าผมตัดสกินเฮดอยู่เพราะผมเรียนรด.พอได้เข้ามาลองตอนวันที่มาถ่ายลงเทปเนี่ยสกรีนเทสหน้ากล้องเป็นไงบ้างก็เกรงตื่นเต้นมากผมจำได้ว่าผมเดินเข้ามาในนาดาวเนี่ยคือเราก็เคยเห็นนาดาวคือผมเคยเห็นอยู่แล้วนาดาวแล้วก็เหมือนวันแรกที่เหมือนเดินเข้าไปปุ๊บพี่เขาบอกอุ้ยตัวเล็กกว่าที่คิดอย่างนี้เนี่ยผมว่าแปลว่าอะไรวะอยู่ดีมาทักว่าผมตัวเล็กกว่าที่คิดอะไรเงี้ยผมแบบตอนนั้นผมผอมตอนนี้ก็ผอมแหละหมายถึงว่าดูแบบเป็นคนแบบเหมือนถั่วงอกเด็กมัธยมเหมือนถั่วงอกหัวโตแล้วก็แบบตัวเล็กอะไรเงี้ยสักพักพี่เขาพร้อมแล้วมีคนแค่อยู่4 คนเขาก็นั่งอยู่ผมก็นั่งบนเก้าอี้แล้วเขาบอกว่าไหนลองโชว์ที่อะไรก็ได้ผมบอกผมเตรียมเพลงมา1 เพลงครับก็คือเพลงใจสั่งมาของพี่เสกซึ่งตอนนั้นผมมาเล่นเป็นเพลงเดียวเพราะว่ามันเป็นคือคอร์ดง่ายสุดคอร์ด C คอร์ด D คอร์ด G อะไรเงี้ยก็ฝึกเล่นไปก็เล่นให้เขาฟังแล้วตอนเล่นก็คือแบบงี้เลยสั่นๆแล้วก็ร้องไปเล่นอยู่แค่เพลงเดียวปุ๊บแล้วพี่เขาถามว่าร้องเพลงอื่นได้ไหมผมก็เหมือนแบบจำไม่ได้ร้องเพลงอะไรไปแล้วเขาบอกแรปได้ไหมแรปไม่เป็นจริงครับพี่อยากให้ผมแรปเพลงอะไรพี่บอกผมคุยเลยสั่งมาพี่เขาบอกไหนแรปช่วงนั้นเพลงทักครับเป็นนะครับดังผมก็ให้เขาให้ผมแรปทักครับเขาเปิดเพลงมาผมก็แรปมั่วเลยหมายถึงว่ามั่วก็แรปไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ดีไหมนะแล้วเขาบอกไหนลองเต้นซิอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเครียดสุดแล้วเขาเปิดเพลงดีๆผมก็เต้นแบบมัวๆซั่วๆไปก็เต้นแบบท่าที่มันแบบเป็นเพลงของเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาไม่ได้เต้นถูกตามหลักอะไรเขาหรอกเขาบอกว่าพี่ไม่ได้อยากดูไทยเต้นพี่อยากดูว่าไทยเต้นเข้าจังหวะไหมทิ้งเวลาไปนานไหมกว่าที่เขาจะฟีดแบ็กกลับมาว่าให้เราไปทำอะไรต่อประมาณ2 วัน2 วันเนี่ยคือเขาโทรมาบอกว่าน้องไทยเนี่ยผ่านออดิชั่นนะปุ๊บผ่านออดิชั่นนี่คือยังไงพี่มันต้องอะไรอีกไหมอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้เรื่องเลยแต่ผมก็ถามแม่ถามเพื่อนถามอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าอยู่ดีมันจริงผมตอบตกลงก่อนที่มันถามแม่ด้วยหมายถึงในใจเราหรือในสายเลยจริงเหรอผมแบบคิดอยู่มัน5 ทีแล้วก็ตอบตกลงไปเลยพอรู้ว่าจะต้องมาทำสิ่งนี้คือ789 Survivor อ่ะมันเริ่มชัดเจนขึ้นอ่ะว่าเราจะต้องมาทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยตอนนั้นรู้สึกไงบ้างไทยเครียดเข้าไปวันแรกที่เข้ามาในค่ายผมร้องไห้เลยหมายถึงแบบผมต้องมาเจออะไรอย่างงี้ใช่ไหมเนี่ยหมายถึงว่ามันไม่พร้อมรับกับสิ่งเนี้ยหนักแค่ไหนกับการซ้อมช่วงก่อนเปิดรายการในพาร์ทของไทยคนเดียวในภาคผมคนเดียวใช่ไหมผมณตอนนั้นน่ะคิดว่าหนักมากเหมือนแบกหินประมาณ100 โลผมมีเวลาเรียนประมาณ1 เดือนครึ่งใช่ไหมครึ่งเดือนเนี่ยผมใช้เวลาในการปรับตัวแล้วจำได้ว่าผมเรียนเต้นที่นึงอยู่เงี้ยแล้วเหมือนมันก็ต้องเรียนเป็นคลาสใช่ไหมแบบกลุ่มนึงอะไรเงี้ยแล้วเหมือนผมมาทำโชว์เคสด้วยผมคิดว่าเฮ้ยถ้าผมเรียนแค่นี้ผมไม่พอหรอกผมก็เลย
ตัดสินใจนะไปโรงเรียนเพิ่มเองเลยเรียนเต้นเหรอเรียนเต้นเพิ่มเองเลยเหมือนชีวิตทุกวันนี้เหมือนพยายามทุกๆไทยทำให้มันแบบทำให้มันได้เท่าที่มันทำได้นะตอนนั้นที่ไทยฝึกหนักๆเรียนด้วยเรียนก็ต้องตั้งใจเรียนใช่ไหมอันนี้ก็ต้องฝึกหนักมากเป็นอีกพาร์ทนึงของชีวิตอะไรเงี้ยเห็นปลายทางของเรื่องนี้ปะณวันนั้นนะว่ามันจะเป็นยังไงเคยคิดไว้ไหมว่ามันจะเป็นยังไงหรือเราฝันไว้ว่ามันน่าจะต้องเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยณวันนั้นนะคือมันก็ไม่ได้เห็นขนาดนั้นเพราะว่าเราไม่ได้มีความฝันมาตั้งแต่แรกเราเข้ามาโดยที่เราไม่รู้อินโนอินเน่ว่ามันจะเป็นยังไงเราก็เลยคิดว่าเราลองทำไปก่อนมันถึงจุดไหนก็ว่ากันปลายทางผมก็คือเราก็ลองคิดที่ว่าตัวเองได้เดบิวต์อันนั้นก็คือมันถามว่ามันก็มีอยู่มันก็มีในหัวแหละคิดเล่นๆว่าแบบเฮ้ยหรือแบบก็อยากถามในใจตอนนั้นรู้สึกว่าคือผมเป็นคนที่พอเราชอบทำอะไรใหม่ๆใช่ไหมชอบลองประสบการณ์ใหม่ๆแต่ว่าพอเรามาทำแล้วเนี่ยเราเหมือนเป็นคนชอบไปให้สุดจากเด็กที่ไม่เคยคิดเรื่องนี้เลยเรื่องการจะมาเป็นศิลปินแนวไอดอลเด็กที่แบบจะเรียนจะมุ่งไปทางเรียนอย่างเดียวพอต้องมาทำสิ่งนี้ร่วมกันระหว่างเรียนด้วยแล้วก็ทำสิ่งนี้ด้วยหนักมากแค่ไหนไทยผมไม่รู้นะว่ามันหนักขนาดไหนแต่หมายถึงว่าณตอนนั้นที่ผมอยู่ม.6 เนี่ยที่จะรับไหวผมรู้สึกมันหนักอยู่เพราะว่าคือณตอนนั้นผมพูดความจริงผมก็ยังแบบไม่ได้พร้อมที่จะเสียสละเวลาให้กับสิ่งนี้แล้วก็ค่อยๆปรับตัวผมว่านะแต่ถามว่ามันเหนื่อยไหมมันเหนื่อยอยู่แล้วแล้วก็มันเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆด้วยคือจริงๆพาร์ทในรายการพี่คงไม่ได้พูดเยอะหรอกเพราะคนเห็นไปเยอะมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆถ้าคนทีมงานหรือว่าหลังบ้านเงี้ยน่าจะรู้แล้วว่าการทำงานของรายการนี้มันหนักมากๆคือไม่ใช่แค่ตัวเด็กเองอ่ะตัวทีมงานก็หนักมากอะไรเงี้ยแล้วคือที่ทุกคนเห็นในการออนแอร์มันคือแค่เสี้ยวเดียวของชีวิตของคนเหล่านั้นมากๆเลยอ่ะแบบถ่ายโชว์นึงเป็นวันข้ามวันหรืออะไรอย่างเงี้ยโชว์จริง3 นาทีอะไรเงี้ยใช่แบบผมก็เพิ่งมารู้เหมือนกันแล้วซ้อมก็เป็นวีคกว่าจะได้1โชว์ที่คนได้เห็นแบบ 3-5 นาทีตรงนั้นอะไรเงี้ยสิ่งที่พี่อยากถามก็คือว่าไทยมีจุดท้อไหมของการเป็นผู้เข้าแข่งขัน 789 Survival มีอยู่แล้วมีเยอะด้วยรู้สึกว่ามันค่อยๆเข้ามาในชีวิตหมายถึงว่ามันอาจจะไม่ได้ถึงเกี่ยวกับว่ามันอาจจะไม่ได้ถึงจุดที่เรียกว่าท้อแต่มันแบบเป็นจุดที่แบบเหมือนเหนื่อยมันก็ถามกับตัวเองตลอดว่ามันสิ่งนี้มันใช่สำหรับเราไหมอะไรเงี้ยผมก็แบบไปเปิดใจพี่ยงตลอดอะไรเงี้ยพี่ยงก็บอกว่าไม่เป็นไรไทยเราเข้ามาที่นี่เราก็ได้ลองทำมันเราจะได้รู้ว่าเราชอบมันไหมเพราะผมก็ยังไม่รู้นะตอนนั้นนะว่าเราชอบไหมมันก็เลยทำให้เรายิ่งคิดว่าเหนื่อยง่ายท้อง่ายเพราะเราไม่ได้อินกับสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพาร์ทในรายการอ่ะไทยคิดว่าอะไรคือจุดที่ยากที่สุดของการอยู่ในรายการตอนนั้นการเข้าหาทำงานเป็นกลุ่มการแบบทำงานเป็นทีมการเจอคนใหม่ๆผมว่าคือ3อย่างนี้แหละที่มันแบบรู้สึกว่าหนักสุดๆก็คือเราต้องเรียนด้วยเราต้องซ้อมด้วยเราต้องแบ่งเวลาให้เพื่อนด้วยณตอนนั้นนะทุกวันนี้ไม่มีนะเวลาเพื่อนค่อยๆตัดทิ้งไปทีละอย่างเมื่อก่อนเนี่ยมีให้ครอบครัวให้ตัวเองผมไม่ได้แบ่งขนาดนี้นะแต่หมายถึงว่าที่พอจำได้พอจะแบ่งได้เนี่ยอยู่กับเพื่อนอยู่กับครอบครัวอยู่กับตัวเองทำงานเรียนแบบปล่อยให้สมองโง่ไปวันๆหรือว่าปล่อยแบบนอนไปวันๆอะไรเงี้ยเนี่ยทุกวันนี้เขาตัดออกแล้วเหลือไม่กี่อย่างเลยเหลือแค่งานแล้วเหลือแค่งานกับเรียนอะไรเงี้ยเหลือแค่งานกับเรียนแล้วใช่ก็เป็นอย่างนั้นไทยมาได้คำตอบเมื่อไหร่ว่าไทยชอบสิ่งนี้ผมว่ามันคือช่วงแบบประมาณมิชชั่น5เลยแบบว่าไปปลายรายการแบบกลางๆถึงไปปลายรายการคือรู้สึกว่าเหมือนเราแบบเราก็เริ่มอินกับมันละเริ่มอินกับมันเริ่มแบบเฮ้ยเราเริ่มผ่านเข้ารอบมาเรื่อยๆแล้วถึงในการผ่านเข้ารอบแต่ละครั้งของเราเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องดวงด้วยหรือว่าเรื่องอะไรด้วยอย่างเงี้ยแต่ว่าเฮ้ยเราก็ผ่านมาถึงจุดนี้เราคิดว่ามันก็น่าจะใช่ทางเราแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอมันค่อยๆเข้ารอบลึกไปเรื่อยๆเนี่ยมันทำให้ผมเริ่มมีเหมือนแบบแสงไฟของความการเดบิวต์เนี่ยมันเริ่มค่อยๆมาหาเราเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็เริ่มรู้สึกว่าหรือว่าสิ่งนี้มันเหมาะกับเราจริงๆอะไรเงี้ยทีนี้ในรายการ EP สุดท้ายเลยของรายการมันมีความกดดันมากแหละของการถ่ายรายการในช่วงนั้นเนาะซึ่งพี่ก็ติดตามรายการนี้แล้วก็ได้เห็นน้ำตาเฮือกสุดท้ายของลูกผู้ชายที่ชื่อไทยมันปล่อยโฮออกมาแบบหนักมากตอนนั้นท่านนะออนสเตจเลยไทยรู้สึกอะไรอยู่ตอนนั้นผมเล่าตั้งแต่ก่อนขึ้นสเตจตอนนั้นนั่งอยู่2 คนโชว์ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนั่งอยู่2 คนใส่ชุดทีมรายการสีขาวเสร็จปุ๊บพี่ยงเดินมาปุ๊บแล้วบอกว่าเต็มแบบว่าเหมือนให้กำลังใจก่อนขึ้นอะไรเงี้ยบอกว่าเหมือนแบบจำคำพูดไม่ได้แม่ๆนะแต่มันพี่ยงเหมือนให้กำลังใจผมได้สารที่รู้สึกทางสายตากับทางใจว่าแบบประมาณว่าแบบทุกคนเก่งมาก
อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดประมาณเนี้ยมันเป็นถึงประมาณว่าเขาก็เหมือนแบบพูดให้เราสบายใจก่อนขึ้นไปผมว่าขึ้นไปข้างบนปุ๊บเอาจริงนะตอนนั้นอะไม่รู้เรื่องเลยมันเร็วมากแล้วมันไลฟ์อยู่ด้วยนะปกติคือรายการมันถ่ายเทปเก็บไว้ไงถ้าเราทำอะไรผิดพลาดมันก็คัดใหม่ได้อันนี้คือมันแบบไลฟ์อยู่เลยผมว่าไม่รู้เรื่องเลยตอนนั้นคือแบบตอนอยู่บนเวทีอะคือแบบไม่รู้เลยว่าต้องรู้สึกอะไรมันเหมือนมันงงหมดเลยข้างหน้าก็เป็นแฟนคลับฝั่งนี้ก็เป็นพี่โปรดิวเซอร์ฝั่งนู้นก็เป็นพ่อแม่ฝั่งข้างๆเราก็เป็นเพื่อนอะไรก็คือแบบมันงงหมดต้องรู้สึกอะไรเขาบอกเนี่ยเขาจะประกาศแล้วนะเขาประกาศทีละคน2 คน 3 คน 4 คน5 คนปุ๊บจนมาถึงประมาณแบบคนที่5 6เนี่ยมัน3 4 5เนี่ยผมก็รู้แล้วเขาบอกก่อนว่าเดย์9 คนใช่ไหมผมรู้แล้วว่าไทยเนี่ยรอเลยรอแบบผมนึกคำในหัวเลยว่าขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้ผมมานะครับอะไรเงี้ยคิดไปเลยนะคิดไปเลยนิดนึงแต่ว่าไม่ได้คิดเยอะหรอกเพราะตอนนั้นก็แบบเริ่มเสียใจอะไรเงี้ยจนมันถึงประมาณคนที่8 คนที่9แล้วเน็กได้เดินไปมั้งณตอนนั้นน่ะผมหันไปมองหน้าพ่อหน้าแม่แล้วเหมือนพ่อทำมืออย่างนี้หรือแม่ทำมืออย่างนี้ไม่รู้อะลุงก็ร้องไห้เลยแบบว่าตอนแรกก็ไม่ร้องไห้แต่พอเห็นแบบเห็นพ่อแม่เห็นอะไรเงี้ยมันก็ร้องไห้เลยตอนนั้นแล้วก็ไม่ได้เอะใจอะไรจนมันถึงแบบอยู่ดีมันเริ่มแบบพี่ต่อเริ่มพูดแบบแปลกๆหรือว่าพี่ยงเริ่มพูดแบบเริ่มแบบไม่จบอะหมายถึงว่ามันต้องมีอะไรต่ออะไรเงี้ยผมก็คิดว่าเอ้ยหรือว่าเขาเดททุกคนวะแต่มันก็ไม่น่าว่าจะ12 คนมันนึกแบบมันเยอะเกินไปไหมอะไรเงี้ยสมองมันเริ่มปั่นป่วนแล้วนะเพราะว่าเวลามันสั้นมากมันสั้นมากมันทุกอย่างมันเกิดเร็วอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบไม่เคยเห็นวง12 13 คนจนพี่ก็พูดว่าการทำวงบอยแบนด์กรุ๊ปเยอะเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากมากแล้วพี่ก็ปรึกษาทีมงานมาวันนี้เราลองทำสิ่งยากกันไหมปุ๊บจนได้เดบิวต์ปุ๊บผมงงเลยตอนนั้นอะแบบเฮ้ยอันนี้ผมได้เดบิวต์แล้วใช่ไหมเนี่ยงงตอนนั้นงงจริงเข้าจริงว่าเนี่ยผมติดแล้วใช่ไหมติดแล้วใช่ไหมก็เลยงงแล้วแบบอยู่ดีก็ได้เดบิวต์ก็ไม่รู้ว่าณตอนนั้นอะไม่รู้เรื่องเลยหมายถึงว่ามันคือมันดีใจมันเสียใจมันตื่นเต้นมันตกใจทุกอย่างมันเข้ามาในร่างกายจนมันสมองไม่สั่งว่าต้องรู้สึกอะไรแล้วมันช้าหมดร่างกายมันงงมันก็ไม่รู้ต้องรู้สึกอะไรใช่เอาจริงๆว่าทุกวันนี้ผมยังมีวันหนึ่งผมกลับไปดูเทปนั้นนะแล้วแบบมันอยู่ดีมันขึ้นฟีดไปแหละก็กลับไปดูเทปนั้นเอาจริงผมดูแล้วผมเหมือนน้ำตาไหลนิดนึงอ่ะขอบคุณแบบว่ารายการแล้วขอบคุณพี่ยงที่แบบมันให้มาถึงจุดนี้เท่ากับว่าสิ่งเนี้ยเว้ยแทบไม่ใช่ความฝันของไทยเลยตั้งแต่ต้นใช่ปะแต่ไทยเป็นหนึ่งคนที่พอได้ทำมันแล้วอ่ะจะพยายามทำมันให้เต็มที่ที่สุดไม่ว่าจะเป็นพาร์ทไหนวันที่รู้ว่าตัวเองมีแฟนคลับกลุ่มแรกเป็นไงบ้างไทยจำได้เลยตอนนั้นอ่ะเขาเหมือนให้โชว์มันจะมี2 เวอร์ชัน7 ไป 9เนี่ยไอ้ลิมิตเบรกมันจะมีเวอร์ชันใส่ชุดนักเรียนเต้นก็คือ24 คนเต้นด้วยกันกับชุดคอนเซปต์อันนั้นคือ7 ไป 9 8 7เป็นกลุ่มผมอยู่กลุ่ม7ซึ่งตอนนั้นผมคิดว่าจะให้คือเหมือนเราถ่าย2 เวอร์ชันอยู่แล้วแต่เราโชว์ให้คนดูเห็นเข้ามาในสเตจกับพ่อแม่เห็นเนี่ยคือเวอร์ชัน9 8 7ชุดเพลงธีมเนี่ยผมก็คิดว่าตัวเองจะได้แบบโชว์เต็มเพลงไงบอกแม่ว่าเนี่ยมาดูนะอะไรเงี้ยตอนนั้นคือแบบรู้สึกร้องไห้นะหมายถึงว่าเราเห็นเพื่อน9 คนอยู่ในรูบิกแล้วมันเท่มากผมพูดจริงพี่ไปถามแบบว่าหลายๆคนเลยกรุ๊ป8 กรุ๊ป7เห็นแล้วแบบมันไม่ร้องไห้มันแค่แบบทำไมเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วแบบพ่อแม่เราอุตส่าห์มาดูแฟนคลับอุตส่าห์มาเห็นอะไรเงี้ยคือเราแบบอยากให้เห็นเราเต้นแบบเยอะๆอะไรเงี้ยตอนนั้นคือความรู้สึกแรกที่แบบเจอแฟนคลับกลุ่มแรกถึงวันแรกเราก็ไม่คิดนะว่าเอาจริงคนจะแบบตอบรับหรือคนจะแบบมาติดตามเราเยอะขนาดนั้นมันช็อกไหมช็อกมากเอาจริงอยู่แบบสเตจแรกก็คือที่ผมโชว์เพลงรุ่นพี่ทีป๊อปมีแค่เอาจริงมีแค่ทีมงานกับเทนนีก็ตื่นเต้นแล้วนะคือตื่นเต้นเทนนีมากๆเพราะแบบจะมาเห็นเราแบบในครั้งแรกจะแบบไอ้นี่มันอะไรเนี่ยเต้นอะไรร้องอะไรเนี่ยอะไรมันมีอย่างนี้อยู่แล้วมันมีอย่างนี้อยู่แล้วแหละอะไรเงี้ยเพราะผมเห็นผมเป็นโชว์แรกด้วยไงตอนนั้นก็แบบคิดอย่างนั้นอยู่แล้วแล้วยิ่งไปเจอแฟนคลับก็โหตื่นเต้นตอนนี้บัสกี่ซิงเกิลและไทยตอนนี้บัสมีคาร์ยูไอชายใช่ไหมครับ Watch Your Step Feeling แบบว่าแล้วก็แค่ไหนแค่นั้นแค่น้องชายตอนนี้5แล้วก็มีเพลงเฟี้ยวเพลงประจำรายการบัสซิ่งแต่ว่าถ้านับเป็นซิงเกิลก็มีก็ใน5-6 เพลงประมาณนี้รวมระยะเวลาของเอาแค่บัสก่อนระยะเวลานี่ปียังไม่ถึงปียังไม่ถึงปีเดบิวต์วันที่6 ธันวาใช่ไหมธันวาครึ่งปีณวันนี้ไทยคิดว่าสิ่งที่ไทยทำอยู่ไทยชอบมันยังถามว่าตอนนี้สนุกกับการทำไหมสนุกชอบที่แบบได้เจอแฟนคลับได้ทำเพลงใหม่ๆได้ร้องเพลงแบบได้ร้องเพลงต่อหน้าแฟนคลับหรือแบบว่าได้ไปออกรายการได้ไปทำอะไรเกี่ยวกับในวงการอะไรเงี้ยหรือว่าทั้งเรื่องการเรียนด้วยนะ2 อย่างคือผมชอบมากแต่ว่าคือผมแบบไม่สามารถตอบได้ว่า
เนี่ยมันคือชอบคือผมไม่สามารถตอบได้เต็มคำเพราะว่าเราจะรู้ได้ไงหมายถึงว่าเราณวันนี้ชอบแต่แบบผ่านไปผมทำไปมันอาจจะไม่ชอบแล้วก็ได้ผมแค่รู้สึกว่าผมชอบแล้วก็ทำเต็มที่ทุกๆวันที่บอกไปเป้าหมายของผมก็คือแบบพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองก็คือพยายามทำให้ตัวเองพัฒนาในด้านร้องด้านเต้นด้านการสื่อสารด้านพัฒนาแบบความสามารถในการเป็นไอดอลหรือความสามารถในการเป็นศิลปินได้มากยิ่งขึ้นคือจริงๆพี่ว่าคำถามที่พี่ถามว่าณวันนี้ไทยคิดว่าไทยชอบมันหรือยังอ่ะพี่ว่าไทยสามารถตอบพี่ได้ว่าคือไม่รู้ว่าวันนี้จะชอบไม่ชอบอ่ะแต่สิ่งที่พี่มองไทยเข้าไปคือไทยทำมันทุกอย่างเต็มที่ในแบบที่ไทยทำได้แล้วไทยก็ตั้งใจกับมันตลอดเวลาคือตอนนี้พี่มองว่าไม่ใช่แค่ว่าจะเรื่องของการเป็นศิลปินนะคือเรื่องของการเรียนที่ไทยทำควบคู่ไปด้วยไทยก็พยายามทำให้มันเต็มที่ทั้ง2ทางเว้ยแบบอย่างเต็มที่ในเวของไทยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้เท่าที่พี่รีแคปเมื่อกี้มาแค่6 เดือนเองไทยต้องอยู่ในเส้นทางนี้อีกนานยาวนานมากไทยจะต้องเจอเพลงที่ไทยอยากทำอยากร้องหรือไม่อยากร้องไม่อยากทำไปอีกเยอะเลยอ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ไทยยังไม่ต้องตอบพี่ก็ได้ว่าไทยชอบมันหรือยังไม่ชอบมันอะไรเงี้ยแค่วันนี้ไทยทำมันเต็มที่ไทยคิดว่าสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้สร้างความสุขอะไรให้กับไทยบ้างกับการได้เป็นศิลปินในนามบัสคือพี่ยงเคยถามผมเพราะผมก็คือไอ้เรื่องนี้แหละผมเหมือนแบบปรึกษาพี่ยงตลอดเลยพี่ยงก็ถามว่าเหมือนตอนเนี้ยที่ทำอยู่เนี่ยคือมีความสุขมีความสุขใช่ไหมแต่ว่ามันต้องแยกนะหมายถึงว่าไทยมีความสุขที่ว่าไทยได้แบบมีชื่อเสียงมีความสุขที่ว่าแบบเรามีชื่อเสียงมีคนรู้จักทำให้เราพอบางทีคนเราไม่รู้ว่าเรามีความสุขที่ว่าเราดังหรือว่ามีความสุขที่ว่าเราชอบผมรู้สึกว่าผมสุขทั้ง2แบบแต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าผมจะมีความสุขกับสิ่งนี้ไปนานเรื่อยๆผมต้องมีความสุขที่ว่าผมอยู่บนสเตจผมมีความสุขที่ว่าผมจะได้เพอร์ฟอร์มผมจะได้อินกับสิ่งนี้ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆอันนี้ผมตอบกับตัวเองได้ว่าผมรู้สึกผมมีความสุขกับสิ่งนั้นมากๆด้วยแล้วก็รู้สึกว่าการที่ผมแบบกดดันตัวเองอยู่น้อยลงในนามเหมือนที่เมื่อก่อนนะพยายามแบบอยากพัฒนาตัวเองอยากแบบอย่างที่บอกไปว่าอยากเบรกเดอะรูตัวเองในหลายๆเรื่องเนี่ยเพราะรู้สึกว่าผมยังอยากมีความสุขกับสิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆอยากเต้นให้คนชอบอยากร้องเพลงและสื่อสารกับคนอยากแบบร้องให้เพราะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมอยากทำต่อไปเรื่อยๆผมเลยคิดว่าเนี่ยผมต้องแบบพัฒนาสิ่งนี้แล้วก็แบบจะได้อยู่กับสิ่งนี้เป็นนานๆคำถามสุดท้ายของเรื่องวันนี้พี่อยากรู้ว่าถ้าย้อนกลับไปได้อ่ะไทยจะพูดอะไรกับเด็กคนนั้นที่ถือกีตาร์มาร้องเพลงใจสั่งมาบ้างถ้าให้ผมบอกเลยนะผมว่าบอกไทยตอนนั้นว่าผมว่าไทยเลือกถูกแล้วถ้ามองในภาพรวมรู้สึกว่ามันทำให้เราได้พัฒนาตัวเองในทุกๆเรื่องเลยนะไม่ได้แค่เรื่องร้องเรื่องเต้นนะมันคือชีวิตอะได้พัฒนาตัวเองได้แบบได้เจอโลกใหม่ๆเร็วกว่าคนอื่นได้เจอในสิ่งที่คนอื่นอาจจะไม่ได้เจออะไรเงี้ยโอเควันนี้ขอบคุณไทยมากที่มานั่งคุยกันครับเดี๋ยวจะติดตามซิงเกิลใหม่ต่อไปเร็วๆนี้ทุกคนก็จะได้ฟังซิงเกิลใหม่ของไทยซิงเกิลที่5วันนี้ขอบคุณมากขอให้คืนวันอาทิตย์เป็นคืนที่หลับฝันดีของไทยแล้วก็ทุกคนแล้วก็ขอให้เช้าวันจันทร์เป็นเช้าที่สดใสแล้วก็มีความสุขของทุกคนและไทยเช่นกันขอบคุณนะคะวันนี้ไปแล้วอย่าลืมแปรงฟันกับน้องด้วยครับครับ